สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมทิชานนท์วันนี้เราจะไปกันที่เมืองที่ขึ้นชื่อว่าเคยถูกทิ้งร้างมาแล้วหลายยุคหลายสมัยด้วยกันนะฮะจะเป็นเมืองอะไรเดี๋ยวไปชมพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยนะฮะนั่นก็คือเมืองเสมานั่นเองไปกันเลยเมืองเสมาเป็นเมืองโบราณเก่าแก่ตั้งอยู่ที่ตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอสูงเนินไปประมาณ5กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะไปทางทิศเหนือและสันนิษฐานว่าเคยมีการอยู่อาศัยของคนโบราณตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งอยู่ในช่วงยุคเหล็กหรือประมาณ 2,000 ปีมาแล้วนะฮะและยังพบหลักฐานการฝังศพและโบราณวัตถุเช่นภาชนะดินเผาเครื่องประดับเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆอีกด้วยนะฮะต่อมาเป็นเมืองโบราณร่วมสมัยวัฒนธรรมธรวดีและวัฒนธรรมขอมโบราณสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เมืองเสมาแล้วนะครับส่วนด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นคลองน้ำโบราณนะฮะจะมีคันดินที่มีขนาดใหญ่และคลองน้ำนี่ขนาดใหญ่มากเลยนะฮะล้อมรอบเมืองเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองเสมานะครับที่ด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นโบราณสถานหมายเลขหนึ่งนะฮะสภาพก็ทรุดโทรมแล้วนะครับเหลือแต่เพียงส่วนฐานเท่านั้นเองนะฮะบริเวณตรงนี้จะเป็นด้านนอกของตัวอาคารนะฮะน่าจะเป็นกำแพงแก้วลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของเมืองโบราณเสมาโบราณสถานหมายเลขหนึ่งนี่ก็คือว่ามีการก่อสร้างทั้ง2สมัยนะฮะก็คือจะมีหินชั้นล่างนะครับเป็นสมัยธรวดีแล้วก็จะมีการก่อสร้างทับโดยสมัยขอมเนี่ยที่อยู่ด้านบนซึ่งแตกต่างกันนะฮะมองดูชั้นหินแล้วเห็นได้ชัดเจนนะฮะหินธรวดีเนี่ยจะมีลักษณะที่มีร่องรอยของแกลบข้าวปนมาด้วยนะครับกับอิฐและตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ่ออีกาแล้วนะฮะบ่ออีกาเนี่ยมีความสำคัญคือมีการพบร่องรอยของจารึกบ่ออีกานะฮะที่อยู่ใกล้กับโบราณสถานหมายเลขหนึ่งด้านขวามือผมนะฮะด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นบ่ออีกาก็เป็นบ่อน้ำโบราณเก่าแก่นะฮะจารึกบ่ออีกาบ่ออีกานี้สันนิษฐานว่าเป็นสระน้ำโบราณตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของโบราณสถานหมายเลขหนึ่งณบริเวณนี้ได้มีการค้นพบจารึกหินทรายหนึ่งหลักเรียกกันว่าจารึกบ่ออีกาลักษณะเป็นแท่งหินทรายสีแดงขนาดสูง1เมตร10เซนติเมตรยาว56เซนติเมตรและกว้าง25เซนติเมตรแตกออกเป็น2ชิ้นในแต่ละด้านมีจารึกตัวอักษรของโบราณและภาษาสันสกฤตเรื่องราวในจารึกด้านหนึ่งกล่าวถึงพระราชาแห่งศรีจนาสะทรงอุทิศสัตว์และทาสให้พระภิกษุเพื่อหวังโพธิญาณส่วนอีกด้านหนึ่งกล่าวสรรเสริญพระศิวะและกล่าวว่าได้รับแล้วซึ่งดินแดนอันถูกละทิ้งอยู่นอกกัมพูเทศอันแสดงว่าศรีจนาสะเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของขอมโบราณแม้ว่าจะเป็นเมืองที่ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมของขอมโบราณก็ตามปัจจุบันจารึกบ่ออีกาถูกนำมาเก็บรักษาและจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โบราณสถานหมายเลข2แล้วนะฮะสภาพของอาคารนะครับตัวอาคารเนี่ยพังทลายไปแล้วหมดแล้วนะฮะเหลือแต่เพียงส่วนฐานเท่านั้นเองโบราณสถานหมายเลข1 2 3 4 5และ6นี้ฮะอยู่ภายในบริเวณคูเมืองชั้นในนะฮะและที่อยู่ด้านหลังของผมนี่นะครับก็จะเป็นโบราณสถานหมายเลข3นะฮะจะเป็นรอยอาคารทรงแปดเหลี่ยมนะฮะเหลือแต่เพียงส่วนฐานเท่านั้นเองส่วนตัวอาคารหรือว่าเจดีย์เนี่ยไม่มีแล้วนะครับพังทลายแล้วก็มีด้านหลังอีก1อาคารนะครับและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โบราณสถานหมายเลข4แล้วนะฮะที่ด้านหลังผมเนี่ยนะฮะก็จะเหลือแต่เพียงเป็นฐานอาคารนะฮะส่วนด้านบนของตัวอาคารนี่พังทลายไปหมดแล้วนะฮะเหลือแต่เพียงส่วนฐานเท่านั้นเองและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โบราณสถานหมายเลข5แล้วนะครับที่ด้านหลังผมเนี่ยนะฮะก็จะเหลือแต่เพียงส่วนฐานเท่านั้นเองนะครับส่วนของตัวอาคารนี่พังทลายไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เมืองเสมาโบราณสถานหมายเลข7แล้วครับที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะฮะโบราณสถานหมายเลข7นี่ฮะตั้งอยู่บริเวณ
เมืองชั้นนอกของเมืองเสมานะฮะก็จะเหลือร่องรอยแต่เพียงส่วนฐานเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าฐานนี้ก็มีขนาดค่อนข้างสูงเลยนะฮะดูแล้วสูงน่าจะประมาณสัก70-80ได้นะฮะส่วนของตัวอาคารเนี่ยไม่มีแล้วน่าจะพังทลายแล้วนะครับแต่สภาพก็ยังจะสมบูรณ์อยู่นะฮะแม้ว่าส่วนตัวอาคารส่วนหลังคาจะไม่มีแล้วแต่ว่าส่วนฐานเนี่ยยังสมบูรณ์มากนะครับจากการบูรณะแล้วเนี่ยแล้วเราจะไปต่อกันที่โบราณสถานหมายเลข8นะครับและที่ด้านหลังของผมนี่ก็คือโบราณสถานหมายเลข8นะฮะลักษณะเหลือแต่เพียงส่วนฐานเท่านั้นเองนะครับชำรุดทรุดโทรมไปหมดแล้วนะฮะแต่ลักษณะที่แตกต่างคือเป็นฐานวงกลมน่าจะเคยเป็นเจดีย์เก่ามาก่อนนะฮะตรงนี้ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่บริเวณเมืองชั้นนอกของเมืองเสมานะฮะลักษณะหินเนี่ยดูเก่าน่าจะมีอายุที่มากแล้วนะครับเป็นหินเป็นอิฐนะฮะไม่ใช่หินเป็นอิฐลักษณะผสมแกลบตามสมัยของธรวดีและที่อยู่ด้านหลังของผมนี่ก็คือโบราณสถานหมายเลข9นะฮะสภาพนี่ฮะบอกว่าชำรุดเสียหายมากกว่าโบราณสถานโบราณอื่นๆที่ผ่านมาเลยนะฮะเหลือแต่เพียงส่วนฐานเท่านั้นเองแล้วก็พังหมดเลยบริเวณที่เป็นอิฐก่อเนี่ยก็จะเหลือเพียงไม่สูงมากประมาณนี้เองฮะสัก30-40 เซนได้ส่วนของตัวอาคารเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าไม่เห็นร่องรอยเลยเห็นแต่เพียงส่วนฐานเท่านั้นเองนะฮะและนี่ก็คือ9โบราณสถานในเมืองเสมานะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่พระนอนวัดธรรมจักรเสมารามและก็เจดีย์วัดแก่นเท้ากันนะครับซึ่งอยู่บริเวณรอบนอกของเมืองเสมาอากาศค่อนข้างร้อนนะครับอย่าลืมพกหมวกมาด้วยนะครับต่อมาในปีพ.ศ. 2533 ถึง 2542 ทางกรมศิลปากรได้สำรวจและขุดค้นเมืองเสมาและได้ขึ้นทะเบียนเมืองเสมาเป็นโบราณสถานโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2495 หลังได้มีการสำรวจขุดค้นและขุดแต่งบนพื้นที่ประมาณ 2,475 ไร่นะฮะส่วนใหญ่เป็นซากวิหารที่สร้างโดยได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพุทธทั้งฝ่ายเทรวาสและฝ่ายมหายานนะฮะรวมถึงศาสนาพราหมณ์ฝ่ายไสยวนิกายอีกด้วยที่ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมธรวดีและวัฒนธรรมของโบราณและพบโบราณสถานรวมทั้งหมด11แห่ง6แห่งอยู่ในเขตเมืองชั้นในคือโบราณสถานหมายเลข1ถึง6นะฮะและอีก3แห่งเนี่ยอยู่ในเขตเมืองชั้นนอกคือโบราณสถานหมายเลข7ถึง9แต่ขุดแต่งและบูรณะได้เพียง8แห่งเท่านั้นเองนะฮะทำให้ไม่มีข้อมูลของโบราณสถานหมายเลข6ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวแล้วเนี่ยไม่เห็นโบราณสถานหมายเลข6ไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะยังไม่ได้ขุดแต่งและบูรณะนั่นเองนอกจากนี้ยังมีโบราณสถานนอกเมืองอีก2แห่งคือเจดีย์บ้านแก่นเท้าและพระนอนวัดธรรมจักรเสมารามนะฮะโบราณสถานทุกหลังเนี่ยก่อด้วยอิฐค่อนข้างขนาดใหญ่นะฮะมีแกลบข้าวปนมาด้วยไม้สอปูนอันเป็นลักษณะเด่นของศาสนสถานในวัฒนธรรมธราวดีประติมากรรมเนื่องในศาสนาพุทธที่พบส่วนใหญ่เนี่ยเป็นใบเสมาหินทรายขนาดใหญ่ไม่มีลวดลายสลักโดยปักอยู่เป็นคู่โดยรอบศาสนสถานประเภทวิหารนอกจากนี้จากการขุดแต่งโบราณสถานได้พบประติมากรรมหลายชิ้นที่สำคัญอันได้แก่ชิ้นส่วนพระพุทธรูปหินทรายพบที่โบราณสถานหมายเลข1โดยถูกนำมาทำเป็นฐานกำแพงแก้วมีลักษณะเหมือนกับพระพุทธรูปสมัยธรวดีชิ้นส่วนธรรมจักรทำจากหินทรายพบที่โบราณสถานหมายเลข2สลักทึบทั้ง2ด้านบริเวณขอบโดยรอบสลักลวดลายผักกูดถัดเข้ามาเป็นลายดอกวงกลมสลับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีลักษณะคล้ายคลึงกับธรรมจักรศิลาพบที่วัดธรรมจักรเสมารามถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับจากการศึกษาหลักฐานทางโบราณคดีที่เมืองเสมาได้ข้อสรุปว่า
ชุมชนโบราณแห่งนี้มีการอยู่อาศัยต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์และมีความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมกับชุมชนโบราณในภูมิภาคอื่นด้วยนะฮะโดยสามารถแบ่งพัฒนาการทางวัฒนธรรมของเมืองเสมาได้เป็น3ระยะด้วยกันคือระยะที่1คือช่วงพุทธศตวรรษที่10ถึง11ระยะที่2เนี่ยอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่12ถึง15และระยะที่3เนี่ยอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่15ถึง18นะฮะระยะที่1ช่วงพุทธศตวรรษที่10ถึง11นะฮะได้พบหลักฐานว่ามีชุมชนเข้ามาตั้งถิ่นฐานเริ่มแรกโดยเป็นชุมชนที่มีการพัฒนาการทางวัฒนธรรมสืบต่อมาจากชุมชนในวัฒนธรรมสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำมูลหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญที่แสดงถึงวัฒนธรรมที่สัมพันธ์กับชุมชนโบราณรวมสมัยบริเวณลุ่มแม่น้ำมูลและชุมชนโบราณบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาและลุ่มแม่น้ำลพบุรีป่าสักอันได้แก่ภาชนะดินเผาแบบสีดำขัดมันหรือที่เรียกกันว่าแบบพิมายดำนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นรูปแบบภาชนะดินเผาที่พบแพร่หลายในชุมชนโบราณบริเวณลุ่มแม่น้ำมูลตอนบนและพบการแพร่กระจายไปยังชุมชนบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาและลุ่มแม่น้ำลพบุรีป่าสักอีกด้วยเช่นกันระยะที่2เนี่ยช่วงพุทธศตวรรษที่12ถึง15นะฮะเป็นช่วงที่ชุมชนมีการอยู่อาศัยอย่างหนาแน่นมากที่สุดเลยมีหลักฐานการแสดงถึงการรับอิทธิพลวัฒนธรรมทราวดีจากภาคกลางอย่างเด่นชัดนั่นก็คือการนับถือศาสนาพุทธนั่นเองนะฮะในช่วงเวลาเนี้ยชุมชนได้สร้างศาสนสถานและศาสนวัตถุเนื่องในศาสนาพุทธขึ้นทั้งภายในเมืองชั้นในและชั้นนอกอันได้แก่เจดีย์วิหารใบเสมาหินทรายพระพุทธรูปและธรรมจักรศิลาซึ่งเป็นรูปแบบศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพลศิลปะทราวดีผสมกับศิลปะพื้นเมืองส่วนหลักฐานทางโบราณคดีอื่นๆที่สำคัญอาทิเช่นหม้อน้ำมีพวยซึ่งเป็นรูปแบบที่เหมือนกันกับที่พบในชุมชนโบราณสมัยทราวดีในภาคกลางของประเทศไทยได้แก่ลูกปัดแก้วสีเดียวตะคันดินเผาเบี้ยดินเผาหม้อมีสีสันเป็นต้นนะฮะระยะที่3เนี่ยช่วงพุทธศตวรรษที่15ถึง18เนี่ยชุมชนโบราณแห่งนี้ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมของโบราณเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมทราวดีเนื่องจากพบว่าหลักฐานของสถาปัตยกรรมและประติมากรรมในวัฒนธรรมร่วมแบบของโบราณมีร่องรอยการปรับเปลี่ยนพุทธสถานเป็นเทวสถานซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าศาสนาพราหมณ์เริ่มเข้ามามีบทบาทแทนที่ศาสนาพุทธสอดคล้องกับหลักวิชาศิลาจารึกที่พบในเมืองเสมานอกจากนี้ยังปรากฏรูปแบบภาชนะดินเผาแบบของโบราณอีกด้วยนะฮะแทนที่ภาชนะดินเผาในวัฒนธรรมทราวดีซึ่งเป็นรูปแบบภาชนะดินเผาที่พบแพร่หลายในชุมชนโบราณที่ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมของโบราณทั้งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางของประเทศไทยในช่วงเวลานี้มีการขยายชุมชนขึ้นไปทางทิศเหนือของเมืองชั้นในและมีการขุดคูน้ำรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาในส่วนของเมืองที่ขยายออกไปหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการติดต่อสัมพันธ์กับชุมชนโบราณนอกภูมิภาคที่พบในช่วงนี้คือเครื่องถ้วยจีนสมัยราชวงศ์ซ่งและหยวนหลังจากพุทธศตวรรษที่18เป็นต้นไปเมืองเสมาจึงถูกทิ้งร้างเป็นครั้งแรกสาเหตุที่ทิ้งร้างไปไม่แน่ชัดเท่าไหร่นะฮะสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่หรือบ้างก็สันนิษฐานว่าอาจจะมีภัยสงครามก็เป็นได้ต่อมาในสมัยอยุธยาตอนปลายหรือสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชจึงได้ย้ายเมืองมาตั้งอยู่ในบริเวณตัวจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบันนี้เองนะฮะพร้อมกับนำชื่อเมืองทั้ง2เมืองคือเมืองเสมาและเมืองโคราคปุระหรือโคราชมารวมกันเป็นชื่อเมืองใหม่มีนามว่านครราชสีมาและนี่ก็เป็นการถูกทิ้งร้างเป็นครั้งที่2นะฮะทีนี้เราจะมาสรุปกันสั้นๆนะครับตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าเรียบเรียงตามไทม์ไลน์พอจะมองเห็นภาพตามนี้นะครับเริ่มจากเป็นชุมชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ยังไม่มีภาษาเขียนใดๆต่อมาเริ่มเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์เริ่มแรกก็ได้รับเอาวัฒนธรรมทราวดีเข้ามาจากทางภาคกลางของประเทศไทยต่อมาก็ได้เริ่มรับวัฒนธรรมของโบราณเข้ามาและผสมผสานกันอยู่ระหว่าง2วัฒนธรรมจนกระทั่งต่อมาวัฒนธรรมทราวดีเริ่มเสื่อมถอยลงไปจากบริเวณนี้และมีการย้ายเมืองใหม่ไปตั้งที่เมืองโคราคปุระหรือในบริเวณเขตตำบลโคราชณปัจจุบันนั่นเองนะฮะส่วนตัวผมเองคิดว่าคำว่าโคราชน่าจะเริ่มเพี้ยนมาจากคำว่าโคราคปุระ
ในตอนนั้นซึ่งน่าจะออกเสียงยากกว่าก็เลยเพี้ยนมาเป็นโคราชในปัจจุบันนั่นเองนะฮะเช่นเดียวกับเมืองพิมายที่เพี้ยนมาจากคำว่าวิมายปุระหรือวิมายนั่นเองนะฮะและต่อมาวัฒนธรรมของโบราณก็ได้เสื่อมถอยลงไปจนต่อมาอาณาจักรอยุธยาก็ได้เริ่มเข้ามามีอิทธิพลในเมืองนี้ต่อเนื่องเลยมาจนพอมาถึงช่วงอยุธยาตอนปลายในสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชก็ได้มีการย้ายเมืองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะไปตั้งเมืองใหม่และตั้งชื่อเมืองใหม่ด้วยโดยใช้ชื่อเสมารวมเข้ากับโคราชมีชื่อใหม่ว่านครราชสีมานั่นเองนะฮะนั่นก็คือจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบันนั่นเองแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเรียกติดปากกันอยู่เสมอว่าเมืองโคราชแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็ถนัดเรียกคำว่าโคราชมากกว่านครราชสีมานะฮะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้ลากันก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ